เมื่อเดินทางมาถึงบ้านป่าแดงผมก็เลาะตามเส้นทางมาเรื่อยๆจนถึง3 แยกผมก็เลี้ยวเข้าไปตามเส้นทางที่ป้ายติดไว้ข้างทางผมก็เลาะไปตามเส้นทางนั้นเข้าไปเรื่อยๆจะเห็นเส้นทางโค้ง3 แยกมีป้ายบอกให้ตรงเข้าไปชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านป่าแดงเขาเจ้าก็ออกเดินทางไปตามสะพานแขวนที่ข้ามสระน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งเดินข้ามสะพานแขวนไปตอนแรกนึกว่าจะเดินง่ายๆแต่รู้สึกว่ามันเขย่าโยกไปโยกมาและมีสัมภาระติดตัวมาด้วยทำให้เดินช้าหน่อยโดยเฉพาะมีเป้และสัมภาระต่างๆที่ขนขึ้นไปพอข้ามสะพานมาได้เริ่มเข้าไปจุดแรกและดูแผนที่การเดินป่าศึกษาธรรมชาติในระยะทางกิโลกว่าไม่นานนักก็เดินมาถึงเนินวัดใจที่ทุกคนมาต้องเดินขึ้นไปด้วยเท้าทำให้วัดใจยากยิ่งผ่านเนินวัดใจมาได้ก็นั่งพักหายเหนื่อยหมดน้ำขวดแรกที่ขนขึ้นมา3 ขวดใหญ่หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางต่อไป
นี่คือป้ายบอกเส้นทางแต่ละจุดที่จะไปผมจึงเดินขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศแต่ละจุดผมลองเดินไปตามป้ายกราบนมัสการพระ3 องค์แต่ก็ไม่เจอเส้นทางก็กลับมาเหนื่อยหอบน้ำขวดที่2ก็เพิ่งจะเปิดไปพอพักหายเหนื่อยแล้วก็ออกเดินทางต่อไปเมื่อไรจะถึงจุดหมายและได้เจอป้ายจุดรวมพลอีก100 เมตรผมใช้เวลาไม่นานนักก็มาถึงจุดรวมพลจนได้หลังจากนั้นผมจึงรีบเดินทางต่อไปเพราะกลัวว่าจะมืดก่อนจะถึงที่หมายผมยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อยใช้เวลาไม่นานนักก็มาถึงที่พักหายเหนื่อยแล้วก็ออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆก็เดินมาถึงห้างสูงแต่ก่อนคงเป็นค่ายลูกเสือเก่าผมก็ออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงลานน้ำทิพย์ก็ไล่เก็บภาพบรรยากาศไว้และได้ออกเดินทางต่อมุดไปตามป่าไผ่ไปเรื่อยๆจนมาถึงลานชิงช้าก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไว้และเดินอีก50 เมตรจะถึงผาแสงจันทร์ดังที่ป้ายติดไว้ข้างทางผมจึงรีบเร่งฝีเท้าเพราะว่าจะมืดแล้วผ
ผมถึงผาแสงจันทร์ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว ก็กางเต็นท์ที่ผาแสงจันทร์ที่นี่ ทีนี้มาดูเต็นท์นะครับที่ซื้อมาเป็นปียังไม่ได้ใช้งานเลย ก็มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหมอนปอลม2 ใบที่ติดมาให้ แต่ผมยังไม่มีที่สูบลมนะครับ ต่อมาก็เป็นเชือกและเหล็กเอาไว้ยึดขาเต็นท์นะครับ ต่อไปผมก็จะกางเต็นท์นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยกางเลยตั้งแต่ซื้อมานี่คงเป็นการครั้งแรกนะครับ โชคดีที่เป็นเต็นท์ออโต้จึงกางได้ง่ายหน่อยเพราะผมยังไม่เคยกางเต็นท์เลยและผมก็ได้ใช้ปูนฆ่าเชื้อโรยตรงบริเวณเต็นท์เพื่อกันแมลงและทากรบกวนจากที่ซื้อมานะครับกว่าจะกางได้ไม่ยากและไม่ง่ายอย่างที่คิดเอาไว้ขอเพียงทำความเข้าใจกับมันเมื่อผมกางเต็นท์เสร็จแล้วผมก็มาก่อไฟทำอาหารนี่คือเมนูตอนเย็นของผมที่เตรียมมาผมจึงคิดว่าไฟจะมอดแล้วคงไม่สุกแน่ๆผมจึงหาฟืนมาเพิ่มเติมเพื่อก่อเชื้อไฟการได้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกใช้ชีวิตแบบธรรมดาคลายความกังวลใจได้บ้าง นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วที่ผมจะต้องเข้านอน เพราะว่ามัวแต่ทำอาหารและติดกับบรรยากาศอยู่เพราะคืนนี้ไม่มีแสงจันทร์ให้เห็นแล้วมีแต่ฟ้าแลบเหมือนฝนจะตกผมตื่นมาแต่เช้าเพื่อเก็บภาพบรรยากาศถ่ายภาพไทม์แลปเอาไว้แต่เสียดายพระอาทิตย์ไม่ขึ้นตรงนี้แต่กลับไปขึ้นอีกทางหนึ่ง
ลังจากนั้นผมก็เก็บเต็นท์เก็บสัมภาระต่างๆเพื่อที่จะออกเดินทางต่อไปให้ถึงที่หมายซึ่งนั่นก็คือผาดำที่สุดแห่งเขาลูกนี้ผมก็เลาะไปตามเส้นทางนั้นหลังจากเมื่อวานตอนหัวค่ำที่ไปไม่ถึงเพราะเส้นทางมืดและมองไม่เห็นและเดินต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงผาบ่อทองก็ไล่เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นก็ขึ้นตรงนี้นะครับแต่ผมไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศที่นี่ไม่นานนักก็เดินมาถึงผาดำดังที่ได้ตั้งใจไว้และผมก็อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้พิชิตผาดำที่ได้สัมผัสกับบรรยากาศเป็นแบบธรรมชาติ